สวัสดีทุกท่านครับก็พบกับคลิปนาหน่ยคือกระยาในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับเป็น 1.5 ลิตรครับจะนำในส่วนของตัวหัวมาทำเป็นลักษณะของฝักบัวรดน้ำกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับเป็นจากขวดพลาสติกครับผม